โรสมาคีหมู่บ้านที่อยู่ในสกอตแลนด์ตั้งอยู่บนที่ราบสูงแถบชายฝั่งซึ่งบริเวณชายหาดมีถ้ำโบราณเก่าแก่หลายแห่งที่นักวรรณคดีและอาสาสมัครได้ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์เพศชายในสภาพสมบูรณ์และตั้งชื่อว่าโรสมาคีแมนพร้อมกับคาดว่าเขาน่าจะมีชีวิตอยู่ในบริเวณนี้เมื่อกว่า 1,000 ปีมาแล้วและเสียชีวิตลงหลังต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนักชายคนนี้เป็นใครอาศัยอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตและร่างของเขาช่วยไขปริศนาเกี่ยวกับการกระจายตัวของชาติพันธุ์ตลอดจนวิวัฒนาการของมนุษย์ในพื้นที่นั้นอย่างไรมาร่วมหาคำตอบไปพร้อมกันในโรสมาคีแมนฆาตกรรมลึกลับจากยุคโบราณไปติดตามกันครับ 1. การค้นพบโรสมาคีแมนหลังจากเริ่มโครงการสำรวจถ้ำต่างๆตามแนวชายฝั่งคาบสุดแบ็กไอว์รวมถึงถ้ำโรสมาคีได้ไม่นานนักวรรณคดีก็ค้นพบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์ภายในถ้ำซึ่งบางแห่งก็มีคนอาศัยอยู่มาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 2ในขณะที่บางแห่งเพิ่งจะเริ่มมีร่องรอยการอาศัยอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 20โดยสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่พบจะมีตั้งแต่พื้นรองเท้าหนังในศตวรรษที่ 19เครื่องปั้นดินเผาเครื่องมือหินกระดูกสัตว์โบราณเกล็ดปลาไปจนถึงกระดูกที่ถูกแปรรูปเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในปี 2016 นักโบราณคดีได้ค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์ที่ต่อมาเรียกกันว่าโรสมาคีแมนภายในซอกด้านหลังของถ้ำในท่านอนหงายส่วนขาอยู่ในท่าขัดสมาธิโดยมีหินก้อนใหญ่วางทับด้านบนแขนกับขาของเขาเพื่อถ่วงน้ำหนักนอกจากนี้สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือร่างของเขาถูกนำมาฝังอย่างระมัดระวังในถ้ำที่ถูกค้นพบ 2. ใครคือโรสมาคีแมนผลจากการตรวจหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีบนกระดูกของโรสมาคีแมนเผยให้เห็นว่าเขามีชีวิตอยู่ระหว่างคริสต์ศักราช 430 ถึง 630 ซึ่งอยู่ในยุคพิกติสตอนต้นถึงตอนกลางและน่าจะเป็นบุคคลสำคัญของชุมชนนับตั้งแต่ช่วงโรมันสิ้นสุดการปกครองในบริเตนเมื่อราวต้นศตวรรษที่ 5 จนถึงการขึ้นสู่อำนาจของราชอาณาจักรอันบาในศตวรรษที่ 10 ดินแดนสกอตแลนด์ถูกแบ่งออกเป็นอาณาจักรต่างๆหนึ่งในนั้นคือสหพันธ์ของกลุ่มชาติพันธุ์พิกติสที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตะวันออกและทางเหนือของสกอตแลนด์ในปัจจุบันและเมื่อพิจารณาจากสถานที่ค้นพบโครงกระดูกของโรสมาคีแมนจึงได้ข้อสันนิษฐานว่าเขาน่าจะมีสถานะเป็นถึงประมุขปกครองอาณาจักรในดินแดนที่อาศัยอยู่การวิเคราะห์โครงกระดูกยังบ่งชี้ว่าโรสมาคีแมนน่าจะมีอายุประมาณ30ต้นๆมีความสูงประมาณ168เซนติเมตรรูปร่างกำยำเหมือนนักรักบี้ที่มีร่างกายใหญ่โตตั้งแต่เหนือช่วงเอวขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากตรงข้ามกับสุขภาพช่องปากที่ขาดการดูแลรักษาต่อมาในปี 2017 นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยดันดีในสกอตแลนด์ได้ใช้เทคโนโลยีจำลองใบหน้าของโรสมาคีแมนขึ้นมาใหม่และ2 ปีต่อมาผลจากการวิเคราะห์ไอโซโทปก็เผยให้เห็นเรื่องที่แปลกประหลาดนั่นคือชายผู้นี้กินอาหารที่มีโปรตีนสูงมากมาตลอดทั้งชีวิตซึ่งข้อเท็จจริงที่ค่อนข้างพบเจอได้ยากนี้ทำให้เกิดการคาดเดาว่าเขาอาจจะเป็นเชื้อพระวงศ์หรือหัวหน้าเผ่าชาวพิกติสเนื่องจากในยุคสมัยนั้นผู้ที่สามารถรับประทานเนื้อสัตว์ได้ในปริมาณมากเช่นนี้มีเพียงผู้ที่มีฐานะสูงส่งเท่านั้นหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีดังกล่าวคือข้อเท็จจริงที่ว่าโครงกระดูกของเขาไม่มีบาดแผลใดๆนอกจากบาดแผลที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาเสียชีวิตหมายความว่าเขาไม่ได้เป็นนักรบหรือคนที่ต้องทำงานหนักในชีวิตประจำวันนอกจากนี้การวิเคราะห์ทางพันธุกรรมยังเผยให้เห็นว่าโรสมาคีแมนมีความเชื่อมโยงกับหมู่เกาะออกนีซึ่งเดิมทีถูกครอบครองโดยชนเผ่าในยุคหินกลางและยุคหินใหม่ก่อนที่ชาวพิกซ์จะเข้าครอบครองผลจากการตรวจสอบทางนิติเวชและการวิเคราะห์โครงกระดูกของโรสมาคีแมนเผยให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตจากการถูกสังหารอย่างทารุณบนกะโหลกศีรษะมีร่องรอยความเสียหายจากแรงกระแทกหรือถูกทุบตีด้วยของแข็งอย่างรุนแรงหลายครั้งขากรรไกรซ้ายกับกะโหลกศีรษะด้านหลังแตก 3. มูลเหตุฆาตกรรมโรสมาคีแมนเหตุผลเบื้องหลังการเสียชีวิตอย่างโหดร้ายของโรสมาคีแมนยังคงไม่มีใครทราบแน่ชัดแต่มีการเสนอทฤษฎีบางอย่างขึ้นมาว่าหากบุคคลเพียงคนเดียวเป็นผู้ลงมือทำร้ายชายคนนี้แรงจูงใจอาจเกิดจากความขัดแย้งระหว่างบุคคล
แต่ถ้าโรสมาคีแมนเสียชีวิตจากการฆาตกรรมจริงๆสิ่งนี้จะขัดแย้งกับวิธีการฝังศพของเขาด้วยความระมัดระวังภายในถ้ำบริเวณหมู่บ้านโรสมาคีที่นักวรรณคดีค้นพบอีกทฤษฎีหนึ่งคือหากผู้ที่ทำร้ายเขามีหลายคนอาจเป็นไปได้ว่าการโจมตีครั้งนี้มีแรงจูงใจมาจากการบูชายันหรือพิธีกรรมตามความเชื่อซึ่งการโจมตีครั้งสุดท้ายที่ศีรษะหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วอาจทำเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณซึ่งหากเป็นไปตามทฤษฎีนี้จะสอดคล้องกับตัวอย่างอื่นๆที่เกิดขึ้นในยุคเหล็กและถ้าการเสียชีวิตครั้งนี้เป็นการบูชายันจริงโรสมาคีแมนก็อาจเต็มใจให้ความร่วมมือก็เป็นได้ส่วนสาเหตุที่ทำให้ต้องประกอบพิธีบูชายันอาจเป็นเพราะชาวบ้านในท้องถิ่นประสบความเดือดร้อนจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในปริมาณน้อยจึงต้องการเอาใจเทพเจ้าด้วยการสังเวยชีวิตมนุษย์ซึ่งบางทีโรสมาคีแมนอาจตัดสินใจทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของชุมชนของเขาส่วนการฝังศพตรงบริเวณด้านหลังถ้ำอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตามความเชื่อเกี่ยวกับวิธีการฝังร่างของเขาไว้ในจุดที่เชื่อว่าเป็นทางเข้าสู่โลกใต้พิภพและก้อนหินขนาดใหญ่ที่ทับอยู่บนร่างของเขาก็เพื่อป้องกันไม่ให้ชายคนนี้ฟื้นคืนจากความตายแล้วกลับมาหลอกหลอนผู้คนในชุมชนก็เป็นได้ทีมงานในโครงการถ้ำโรสมาคียังคงศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรสมาคีแมนรวมถึงถ้ำที่พบโครงกระดูกของเขาอย่างต่อเนื่องด้วยความหวังว่าเมื่อสามารถไขปริศนาจากประวัติศาสตร์ให้กระจ่างแจ้งแล้วก็จะสามารถเปิดประตูสู่อดีตอันน่าตื่นตาตื่นใจบนดินแดนเก่าแก่ของสกอตแลนด์ได้มากยิ่งขึ้น